สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้คุณครูจะมาสอนวิชาการออกเสียงและการสนทนาภาษาไทยระดับ2ในบทที่ 5 เรื่องบทอาขยานภาษาไทยก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทอาขยานก่อนนะครับว่าคืออะไรพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปีพ.ศ. 2542ได้ให้นิยามคำอาขยานไว้ว่าเป็นบทท่องจำการบอกเล่าการสวดเรื่องนิทานอาขยานอ่านออกเสียงได้2อย่างคืออาขยานหรืออาขยานบทอาขยานแบ่งออกเป็น3ประเภทคือ 1. บทหลักบทหลักหมายถึงบทอาขยานที่กระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้กำหนดให้นักเรียนนำไปท่องจำเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั่วประเทศ 2. บทอาขยานที่เป็นบทรองหมายถึงบทอาขยานที่ครูผู้สอนหรือสถานศึกษาเป็นผู้กำหนดให้นักเรียนท่องจำเสริมจากบทหลักเป็นร้อยกรองที่มีลักษณะตรงตามหลักเกณฑ์การคัดเลือกบทอาขยานอาจเป็นร้อยกรองที่แสดงภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่นเพลงพื้นบ้านเพลงกล่อมเด็กเพลงเรือเป็นต้น 3. บทอาขยานที่เป็นบทอิสระหมายถึงบทอาขยานที่นักเรียนเลือกสรรมาท่องเองด้วยความสมัครใจอาจเป็นบทร้อยกรองที่มีผู้แต่งไว้แล้วหรือที่นักเรียนแต่งขึ้นเองสำหรับในหนังสือเรียนวิชาการออกเสียงและการสนทนาภาษาไทยระดับ2ได้นำเอาบทอักขยานภาษาไทยระดับประถมศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการนำมาให้นักเรียนได้ท่องจำจำนวน2เรื่องได้แก่เรื่องเด็กน้อยและไก่แจ้เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านแล้วก็ท่องจำพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านออกเสียงบทอาขยานเรื่องเด็กน้อยกันนะครับเด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษาเมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตนได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียนจงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผลถึงลำบากตรากตรำก็จำทนเกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ยต่อไปเราจะมาฝึกอ่านทำนองสนอบทอักขยานเรื่องเด็กน้อยเด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษาเมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพ
สำหรับตนได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียนจงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผลถึงลำบากตรากตรำก็จำทนเกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ยต่อไปจะเป็นการฝึกอ่านออกเสียงบทอักขยานเรื่องไก่แจ้ไก่เอ๋ยไก่แจ้ถึงยามขันแท้กระชั้นเสียงโก่งคอเรื่อยร้องซ้องสำเนียงฟังเพียงบรรเลงวังเวงดังถ้าตัวเราเหล่านี้หมั่นนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่งไม่มากนักสักวันละ2 ครั้งคงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ยต่อไปจะเป็นการฝึกอ่านทำนองสนอบทอักขยานเรื่องไก่แจ้ไก่เอ๋ยไก่แจ้ถึงยามขันแท้กระชั้นเสียงโก่งคอเรื่อยร้องซ้องสำเนียงฟังเพียงบรรเลงวังเวงดังถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่งไม่มากนักสักวันละ2 ครั้งคงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ยต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูคำศัพท์สำคัญที่พบในเนื้อเรื่องบทอักขยานทั้ง2 บทนะครับว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างที่น่าสนใจคำแรกนะครับคำว่าด้อยนะครับความหมายก็คือต่ำกว่าโดยคุณสมบัติรูปสมบัติหรือตำแหน่งหน้าที่เป็นต้นหรืออีกความหมายหนึ่งก็คืออาการที่ท้ายเรือหรือท้ายรถต่ำลงเรียกว่าท้ายด้อยคำต่อไปนะครับคำว่าเร่งความหมายก็คือรีบบังคับให้เร็วบอกเตือนให้รีบปฏิบัติเช่นเร่งรัดเร่งรีบเร่งรัดเร่งให้เร็วขึ้นเป็นต้นคำต่อไปนะครับคำว่าหมั่นความหมายก็คือทำหรือประพฤติเป็นปกติสม่ำเสมอต่อไปคำว่าภาคเพียรนะครับความหมายก็คือบากบั่นมุ่งทำไม่ท้อถอยคำต่อไปนะครับคำว่าผลความหมายก็คือความงอกงามความเจริญกำไรดอกเบี้ยประโยชน์ที่ได้รับสิ่งที่เกิดจากเหตุเช่นบุญบาปเป็นต้นอีกความหมายหนึ่งนะครับสิ่งที่เกิดจากการกระทำทั้งโดยตรงและโดยอ้อมเช่น
ทำนาได้ผลเรียนได้ผลเป็นต้นหรืออีกความหมายหนึ่งนะครับหมายถึงลูกไม้หรือผลไม้นะครับคำต่อไปคำว่าตรากตรำตรากตรำความหมายก็คือทนทำอย่างไม่คิดถึงความยากลำบากเช่นทำงานอย่างตรากตรำต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้ลองทำแบบฝึกหัดท้ายบทดูนะครับแบบฝึกหัดที่ 1ให้ผู้เรียนฝึกอ่านบทอาขยานเรื่องเด็กน้อยและไก่แจ้โดยให้นักเรียนนะครับฝึกอ่านออกเสียงและอ่านทำนองสนอฝึกอ่านซ้ำๆจนเกิดความชำนาญนะครับเมื่อมีความชำนาญแล้วก็ให้อ่านให้เพื่อนๆครูประจำชั้นหรือพ่อแม่ผู้ปกครองได้ฟังนะครับแบบฝึกหัดที่ 2ให้ผู้เรียนคัดบทอาขยานเรื่องเด็กน้อยไก่แจ้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะครับแบบฝึกหัดที่ 3ให้ผู้เรียนอธิบายความหมายของบทอาขยานทั้ง2บทตามความเข้าใจของนักเรียนเองนะครับว่ามีความหมายเป็นอย่างไรเสร็จแล้วนะครับให้ส่งให้คุณครูประจำชั้นได้ตรวจสอบและให้คะแนนต่อไปสำหรับคลิปการสอนวิชาการออกเสียงและการสนทนาภาษาไทยระดับ 2 บทที่ 5เรื่องบทอาขยานภาษาไทยก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ